ผมจะเอา NPC นะครับเลือกตามผมเลยครับคือผมถึงอะไรติ๊กติ๊กติ๊กอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาติ๊ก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 นะครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับติ๊ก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 นะครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเป็นคลิกอะไรสีเหลืองสีแดงอะไรของมันนะครับอันนี้ก็แล้วแต่คุณเลยนะครับอันนี้ก็กดติ๊กติ๊กไปกันเถอะครับอันนี้คือก็ปกติไปเลยนะครับตกลงตั้งค่านั่นก็คือ